สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับผมเชฟก๊อตวันนี้มีเมนูนะครับพอกช็อปอบซอสเพสโต้มาฝากพอกช็อปนี่ก็คือนะครับเนื้อหมูส่วนสันนะครับที่ติดกับซี่โครงแต่วันนี้เราจะไม่ทำแค่ชิ้นเดียวนะครับเราจะทำเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูพอกช็อปอบซอสเพสโต้นะครับก็จะมีอย่างแรกเลยนะครับเป็นพอกช็อปครับผมตัวนี้จะสามารถใช้เป็นซี่โครงแกะหรือว่าซี่โครงลูกวัวก็ได้นะครับอยู่ที่ความชอบต่อมาเป็นใบโรสแมรี่ครับน้ำมันพืชครับผมต่อมาเป็นซอสเพสโต้นะครับตัวนี้สามารถหาซื้อได้สำเร็จรูปนะครับหรือว่าจะย้อนกลับไปติดตามชมในเมนูของซอสเพสโต้ก็ได้ครับเนยหรือมาการีนครับผมเกลือพริกไทยครับต่อมานะครับเป็นผักรวมสำหรับย่างนะครับผมวันนี้ก็จะมีเป็นซูกินี่นะครับหรือว่าใช้เป็นสควอชก็ได้นะครับหอมหัวใหญ่ครับบัสเซลสปราวครับแครอทแล้วตัวสุดท้ายคือพริกยักษ์แดงครับผมถ้าไม่ชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบตอนนี้ส่วนผสมของเราครบแล้วนะครับก็ลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูพอกช็อปอบนะครับเราก็จะเริ่มจากการทำพอกช็อปกันก่อนนะครับโอเคตอนนี้ผมก็จะเปิดไฟนะครับให้กระทะร้อนนะครับแล้วก็จะใส่น้ำมันนะครับลงไปจากตัวของพอกช็อปนะครับผมจะใช้เป็นชิ้นใหญ่นะครับโดยที่ไม่ตัดแต่งมันออกนะครับผมจะเก็บมันเอาไว้เนื่องจากว่าในวันที่เราตอนที่เราเอาไปอบนะครับเราต้องการไขมันจากส่วนนี้นะครับลงมาเคลือบหมูเพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆนะครับผมจะปรุงรสเกลือพริกไทยนะครับให้กับพอกช็อปทั้งสองด้านนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมก็จะนำพอกช็อปนะครับลงมาเซียนะครับคำว่าเซียคือการจี่หรือย่างในน้ำมันน้อยๆด้วยความร้อนนะครับเพื่อที่จะปิดรูขุมขนของเนื้อสัตว์นะครับผมให้เขาเก็บความชื้นไว้ข้างในให้ได้มากที่สุดในการเซียเนื้อสัตว์นะครับผมก็จะใส่เจ้าก้านโรสแมรี่นะครับลงไปด้วยเพื่อกลิ่นนะครับที่ดีขึ้นตอนนี้ผมใช้ไฟแรงนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะเซียเจ้าพอกช็อปเนี่ยนะครับให้ครบทุกด้านนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าภายนอกนะครับถูกความร้อนปิดรูขุมขนสนิทแล้วจะได้เก็บความชื้นไว้ข้างในเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 นาทีเดี๋ยวมาดูกันครับผมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เซียเจ้าพอกช็อปนะครับน่าจะครบทุกด้านแล้วให้สังเกตจากสีนะครับจะเห็นสีเหลืองทองนะครับสวยงามเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะนำพอกช็อปนะครับเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 175-180 องศานะครับส่วนเวลานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีซึ่งผมจะต้องคอยเช็คตลอดนะครับตอนนี้นะครับผมก็ขอเอาพอกช็อปของผมเข้าเตาอบก่อนนะครับครับในระหว่างที่เรารอพอกช็อปนะครับผมเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักย่างนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ย่างกับเตาย่างนะครับแต่ผมจะมาย่างในลักษณะกึ่งย่างกึ่งผัดบนกระทะที่เราใช้เสียหมูเมื่อกี้ไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำมันต่างๆที่ยังอยู่ในนี้นะครับมีประโยชน์นะครับมีความหอมมีความอร่อยในตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะนำผักลงไปทำให้มันสุกในกระทะนี้เลยนะครับวิธีแรกขั้นตอนแรกที่เราทำนะครับคือการปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะ
ใส่เนยลงไปนะครับเพื่อให้ผักมีความหอมนะครับระวังอย่าใช้ไฟร้อนนะอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวผักจะไหม้เราก็จะค่อยๆย่างผักไปนะครับให้สุกทีละด้านนะครับเวลาโดยประมาณในการย่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-6 นาทีนะครับอยู่ที่ความหนาของผักนะครับผมตอนนี้นะครับผักของเราก็สีสันสวยงามนะครับตอนนี้จากที่ดูนะครับผักจะมีเนื้อสัมผัสนะครับที่ค่อนข้างกรอบนอกนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองที่ได้จากการใส่เนยลงไปนะครับตอนนี้เรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวผมจะนำผักนะครับไปตกแต่งจานพร้อมกับหมูอบครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมพอกช็อปเราก็ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันนะครับดูจากสีนะครับก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับชิ้นนี้ผมก็พยายามหั่นให้ได้ประมาณ3นะครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พอกช็อปเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งจานพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาจัดจานกันนะครับผมก็จะเริ่มจากการนำผักย่างนะครับลงมาก่อนก็จัดให้สวยงามตามที่ต้องการนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำพอกช็อปนะครับมาเรียงซึ่งถ้าทำตามสูตรนี้นะครับก็จะได้พอกช็อปสำหรับ 3-4 คนเลยทีเดียวนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็เป็นการราดเจ้าซอสเพสโต้นะครับก็ใส่ไปเทียหน่อยนะครับผมเพื่อให้ทานคู่กับพอกช็อปนะครับชอบมากก็ใส่ได้มากๆเลยนะครับจากนั้นนะครับสุดท้ายผมก็จะโรยพาสลีย์ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าพอกช็อปซอสเพสโต้ของเรานะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรเมนูนี้นะครับก็สามารถไปติดตามชมได้ที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ